นับสนุนโดยฮอตต้าสิโล่งไดกินอินเวอร์เตอร์หนึ่งในผู้นำระบบปรับอากาศอนาคตสู่คุณ AIA คิดถึงประกันชีวิตคิดถึง AIA You did go public with your charges of corruption in both in UMNO and the government, but did you ever have a chance to talk to him in private about the problems that you saw, but he may not have seen then? Some of the papers were not from me, they were from the anti-corruption agency, they were from Attorney General's office. The charges preferred against ministers were papers given to me by the Attorney General after failing to convince Dr. Mahathir. And I then took it up with him. So it is not true to suggest or to infer that he is not aware. So why do you think he didn't take any action back then? Well, he was a master politician. He thought that he would keep those files with him and keep the ministers so that they all will then toe the line. And that was what precisely happened. So at the time of the crisis, for example, all the files were with him and they all then salute and were subdued. อันวาออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคอัมโนอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับพูดถึงปัญหาคอร์รัปชันเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวกคำกล่าวหาที่ใช้คำว่า nepotism หรือว่าการเล่นพรรคเล่นพวกนั้นอันวานั้นทำให้คำนี้ดังกระหึ่มเลยนะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงคำนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่คนที่ติดตามการเมืองมาเลเซียก็ต้องมองไปที่มหาเดย์เนื่องจากเป็นประธานพรรคอัมโนเพราะฉะนั้นถ้ามีคอร์รัปชันมีปัญหาในพรรคคนที่เป็นผู้นำสูงสุดขององค์กรก็ต้องรับผิดชอบนะครับซึ่งก็ทำให้มหาเดย์ค่อนข้างจะเคืองพอสมควรที่เด็กปั้นของตัวเองเนี่ยทำไมอยู่ดีก็พยายามที่จะเอามีดมาแทงข้างหลังเสียแล้ว And you have no regrets that you did what you did? Well, I did reflect upon it a lot, particularly when I was in jail. But I don't think I have a choice. What choice do you have when the Anti-Corruption Agency Director General submits to your report with all the evidence, hard facts, account numbers, property, land owned by these ministers and chief ministers, and then the Attorney General gave a preferred charge against the Minister of International Trade? What choice do you have? Can you say, no, I'm sorry, it's not within my terms of reference? I would say just I will try to speak to the Prime Minister. At that point, did you sense that Mahathir was coming down hard on you? Not in 93 or 94 when I was joking with you in Hat Nhai. I mean, it's a nice place to joke anyway. But it was much later. I think by the time, by 97, and this coincides with the crisis also. Okay. And by the time early in 97, when my book, The Asian Renaissance, was widely circulated, and they saw the contents about empowerment of the people, respecting civil society, and being critical and cynical against Asian values of these condescending attitude of leaders towards their citizens. So I thought that didn't augur too well with him. ผมว่าขึ้นหน้าปก Newsweek เมื่อปี 1998 ฉบับหนึ่งที่อาจจะทำให้มหาเดย์เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าไว้วางใจอันวาคนนี้ไม่ได้เพราะว่า Newsweek ให้อันวาอิบราฮิมเป็น Asian of the Year Asian of the Year นี่คือคนเอเชียประจำปีเลยนะครับนี่เบอร์ 2 ของมาเลเซียแต่ว่าถูกเรียกว่าเป็น Asian of the Year ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมหาเดชก็เริ่มไม่ไว้วางใจอันวาแล้วล่ะเพราะอันวามีภาพพจน์โดดเด่นอย่างนี้ในนิตยสารต่างประเทศก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้มหาเดชมองอันวาแล้วก็ตัดสินใจว่าสงสัยจะเก็บไว้ไม่ได้ซะแล้วมหาเดชก็ไม่เบานะครับ เสือเท่าจริงๆนะครับทันทีที่อันวาออกมาเปิดโปงเรื่องคอร์รัปชันในพรรคพูดถึงเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวกในการประชุมใหญ่ของพรรคนะครับมหาเดชทำไงรู้ไหมบอกโอเคละในพรรคมีคนบางคนพูดถึงเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวกเรื่องคอร์รัปชันวันนี้ผมมีรายชื่อของสมาชิกพรรคหลายคนเลยที่ได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษนะครับที่ได้สิทธิประโยชน์จากการเป็นสมาชิกพรรคจากตำแหน่งในรัฐบาลก็อ่านชื่อของคนเหล่านี้เป็นนักการเมืองคนใหญ่คนโตทั้งนั้นระดับสูงทั้งสิ้นแล้วก็รวมถึงนายอันวาด้วย นะครับว่านายอันวาและคนอื่นๆในบัญชีนี้ก็คือคนที่ได้ประโยชน์จากการเป็นสมาชิกพรรค
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลแล้ว อันนั้นชัดเจนแล้วใช่ไหมว่านี่คือการตัดเชือกอันวาอย่างเป็นทาง เป็น การ การส่งสัญญาณเลยนะครับว่าใครก็ตามที่ต้องการอันวานั้นต้องคิดดูให้ดีนะครับ แต่ผมจำได้คุณเทพชัยว่าช่วงนั้นแหละมีหนังสือออกมาเล่มหนึ่งซึ่งทำให้ผมนั่งวิเคราะห์การเมืองมาเลเซียแล้วก็ฟันธงเลยนะบอกว่านี่คือจุดแตกสลายแล้วล่ะระหว่างมหาเดชกับอันวาเพราะว่าหนังสือเล่มนั้นแจกในงานประชุมประจำปีของพรรคอัมโนซะด้วยซึ่งบอกอย่างนี้พาดหัวชื่อหนังสือเลยนะครับว่า 50 reasons why Anwar cannot become prime minister แปลว่า 50 เหตุผลที่ทำให้อันวาอิบราฮิมจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้นั่นแหละครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยทำให้อันวารู้แล้วว่านี่คือกลเม็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่มาจากมหาเดชแล้วว่ายังไงเธอจะต้องตายทางการเมือง และ2เหตุผลจาก51ผลว่าทำไมอันวาจึงจะเป็นผู้นำคนต่อไปไม่ได้ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องการมีพฤติกรรมรักร่วมเพศและปัญหาคอร์รัปชันนะครับมาเดก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับหนังสือเล่มนี้ผมไม่เกี่ยว แต่ว่าในมาเลเซียทุกคนรู้ดีว่าการจะตีพิมพ์เอกสารแบบนี้แจกให้กับพรรคเนี่ยถ้าไม่ได้ไฟเขียวจากผู้นำพรรคนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากที่จะคาดเดาได้ว่ามาเดต้องรู้เห็นเป็นใจกับการออกเอกสารเล่มนี้อย่างแน่นอนนะครับข้อหาคอร์รัปชันกับข้อหาพฤติกรรมรักร่วมเพศนี่น่าสนใจในมาเลเซียสังเกตไหมครับว่าศาลตัดสินจำคุกอันวาข้อหาคอร์รัปชัน6 ปีแต่ว่าในข้อหาศาลชั้นต้นนะครับในข้อหาพฤติกรรมรักร่วมเพศเนี่ย9 ปีเนี่ยแสดงว่าพฤติกรรมเรื่องเพศที่ผิดปกติในมาเลเซียเนี่ยมีความผิดร้ายแรงกว่าความผิดคอร์รัปชันโดยซ้ำไปครับอันวาก็บอกว่าเขาไม่ยอมรับระบบการไต่สวนระบบยุติธรรมของมาเลเซียเพราะว่าเขาเชื่อว่าการเมืองสามารถสั่งผู้พิพากษาได้นะครับแล้วก็เป็นข้อสงสัยแบบเดียวกับที่นานาประเทศหลายประเทศนะครับคิดเช่นเดียวกันว่านี่เป็นขบวนการทางด้านการเมืองที่จะเล่นงานในอันวามากกว่านะครับมีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องของการกล่าวหาเรื่องมีพฤติกรรมนักร่วมเพศนั้นพยานหลายคนนะครับอันวาก็บอกว่าทุกปั้นขึ้นมาทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะเล่นงานเขานะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอันวาก็ไม่ใช่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ยก็ปรากฏว่าขั้นต่อไปหลังจากมีการเปิดโปงด้วยหนังสือด้วยการออกข่าวด้วยเสียงซุบซิบด้วยการให้สื่อมวลชนที่อยู่ข้างมหาเดชเปิดโปงเรื่องของอันวาทีละข้อ2 ข้อเนี่ยก็ปรากฏว่าวันที่2 กันยายน 1998นั่นแหละครับวันนั้นฟ้าถล่มทลายสำหรับอันวาเพราะว่าถูกปลดออกจากตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีคลังวันต่อมาก็ถูกไล่ออกจากพรรคอัมโนเลยแล้ววันที่20 กันยายนนะครับ1998ปีเดียวกันนั่นเองนะครับนานวาก็นำขบวนประชาชนว่ากันเป็นแสนคนเลยนะครับไปชุมนุมกันก่อนที่สุเหร่าแห่งชาติกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ก่อนจะเดินขบวนเพื่อมุ่งหน้าไปที่บ้านพักของนายมหาเดชนั่นถือว่าเป็นการเดินขบวนทางการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียผมอยู่ที่นั่นพอดีวันนั้นใช่แล้วกำลังจะเดินทางไปสัมภาษณ์นายอันวานะครับไปฟังเขาพูดที่สุเหร่าด้วยโอ้โหพูดแบบดุเดือดมากใครก็ตามที่อยู่ที่นั่นต้องมีความรู้สึกว่านี่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองมาเลเซียมหาเดชนี่คงอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะไม่เคยมีครับที่คนเป็นแสนคนมาชุมนุมกันทางด้านการเมืองและนั่นคงจะเป็นเหตุผลสำคัญที่มหาเดชมีความรู้สึกว่าปล่อยเสือเข้าป่าไม่ได้แล้ว Back then, what did you think you could achieve with that kind of show of force? That time I knew Dr. Mahathir was determined to not only dismiss me but annihilate me politically. Of course, I didn't imagine that I would be badly assaulted or jailed for 6 years. But I wanted to make it known, despite the fact that the media is controlled absolutely by the government, UMNO and the ruling party. Despite the malicious propaganda, scurrilous attack against me and my personality, but I would like to, at least show him that hundreds and thousands of people are not fools and idiots to be fooled by dictators and authoritarian leaders. But it didn't seem to have any impact on him because you were arrested and then put on trial. And the support for you, gradually, died down. Yes, it's true that it did not give a desired impact in terms of impressing upon him, but it did give, a positive mark on the awareness
the political awareness. But when we talk about reformasi, of course, we talk about the imperative for change, the judiciary, media, issue of governance and accountability, endemic corruption in the country. การเดินขบวนวันนั้นก็กลัวกันว่าจะมีการปะทะกันปะทะกันระหว่างคนต่างเชื้อชาติในมาเลเซียเพราะว่าจริงๆภาพของอันวาตอนนั้นเนี่ยก็คือภาพของการเป็นนักการเมืองเสรีนิยมรุ่นใหม่ขณะที่ภาพของมหาเดชก็คืออนุรักษ์นิยมแล้วก็ปกป้องคนเชื้อสายมัลเลย์ตอนนั้นมีนโยบายออกมาถ้าจำได้ภูมิบุตราก็คือการให้สิทธิพิเศษให้กับคนมัลเลย์เนี่ยในการทำงานก็ดีในเรื่องการเรียนหนังสือก็ดีเข้ามหาวิทยาลัยก็ดีทำให้คนเชื้อสายจีนในมาเลเซียรู้สึกว่ามีการแบ่งแยกกันมากกว่าปกติแต่วันนั้นการเดินขบวนก็ผ่านไปและจบลงด้วยเป็นชัยชนะของมหาเดชครับอันวาอิบราฮิมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เดินเข้าสู่ความมืดทางการเมืองเป็นช่วงตกต่ำที่สุดในชีวิตการเมืองของอันวาอิบราฮิมทีเดียวครับ